Traffic Fondue ทำให้เห็นว่าเราสามารถใช้มือถือของเราสั่งงานแล้วก็ตรวจงานของเจ้าหน้าที่กทม.ได้ค่ะปกติพอมีปัญหาไม่รู้จะแจ้งใครไม่รู้จะติดต่อที่ไหนพอมี Traffic Fondue มันก็ง่ายขึ้นเยอะเลยครับมีกระบวนการที่ชัดเจนมันละเอียดดีมันไม่ใช่ว่าเราแจ้งมาเฉยๆแล้วมันก็ทิ้งไว้อยู่ตรงนั้นเฉยๆแต่ว่ามันรู้สึกได้ว่ามันดำเนินการอยู่นะบ่อระบายน้ำหน้าบ้านของเขตอะค่ะมันมีตะกอนอุดตันฝาท่อระบายน้ำเป็นรูโบตอนที่แจ้งไปเนี่ยน่าจะแจ้งไปเกี่ยวกับว่าไฟมันมืดอยากที่จะแบบให้ติดใหม่เหยียบพื้นแล้วน้ำกระเด็นใส่ขยะไม่มาเก็บก็ลองแจ้งไปปรากฏว่า 2-3 วันถัดมาเขาก็มาเก็บมันเสียมานานแล้วครับน่าจะนานเกินแบบปี2 ปีแล้วลองแจ้งไปดูทีนี้ก็คือพอกลับไปแล้วตกใจตรงที่ว่าเป็นซอยแบบสว่างแบบเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแบบสว่างมากๆครับปกติปัญหาเล็กๆอย่างไฟถนนเสียฝาท่อแตกอะไรเงี้ยพอแจ้งไปไม่คิดว่าเขาจะมาให้กทม.ก็มาให้นะครับก็สะดวกดีครับถ้าคุณทำไม่เป็นเขาจะบอกมีที่บอกเลยว่าพิมพ์ข้อความอะไรหรือส่งรูปภาพเหตุนั้นๆแล้วก็แชร์สถานที่ว่าเกิดเหตุที่ไหนครับ1 นาที 2 นาทีเนี่ยTraffic Fondueก็จะแจ้งกลับมาเลยว่าหน่วยงานไหนผมส่งเรื่องไปเนี่ยมันก็โชว์เลยว่าเรื่องนี้ไปอยู่ที่ฝ่ายไหนส่วนไหนแล้วเหมือนเราได้ทราบกระบวนการของเขาไปด้วยพอดำเนินการเสร็จเขาก็ถ่ายรูปส่งมาให้เลยในไลน์ของเราอะค่ะดีมากเลยTraffic Fondueเนี่ยดีสำหรับพวกคนพิการที่เวลาไปเจอปัญหาอะไรปุ๊บพี่แจ้งทันทีรู้สึกสบายใจนะครับว่าปัญหาของเราที่แจ้งไปเนี่ยมันคงคุ้มค่าไม่เสียเปล่าความประทับใจก็คงเรียกว่ามันน่าจะใช้ง่ายครับมันใช้ง่ายแล้วก็มีช่องทางให้เราติดต่อเยอะให้10 คะแนนเต็มเลย5 ดาวเนื่องจากว่าพี่ๆเนี่ยทำงานกันได้อย่างรวดเร็วมากถ้าเต็ม10ก็ให้เต็ม10จริงๆคือขอบคุณทัฟฟี่มากๆคือถ้าไม่มีทัฟฟี่เราก็ลำบากแจ้งปัญหากับTraffic Fondueไปก็หลายเรื่องมากเลยครับบางเรื่องก็ได้รับการแก้ปัญหาเร็วมากแต่บางเรื่องก็ยังไม่ได้รับการแก้ปัญหาสักทีอยากจะให้ปรับปรุงในส่วนนี้มากๆเลยครับอยากให้Traffic Fondueเพิ่มภาษาอังกฤษเข้ามาค่ะน่าจะเป็นประโยชน์มากๆกับชาวต่างชาติที่อยู่ในกรุงเทพค่ะมันตอบโจทย์นะคะน้องเพราะว่าประชาชนมีปัญหาแล้วกทม.ช่วยอย่างเงี้ยเราก็ต้องขอบคุณนะคะอย่าถือว่าเป็นการแจ้งหรือการฟ้องหรืออะไรต่างๆเลยช่วยกันแจ้งTraffic Fondueเยอะๆนะฮะคนที่เขาอยากจะทำงานอยากจะแก้ไขมันเหมือนเฮ้ยเขาได้เรื่องแบบโดยตรงจากเราแล้วเขาก็แบบยินดีที่จะมาแก้ไขให้เราอันนี้ผมว่าดีมากๆเลยมันควรจะเป็นอย่างนี้มาตั้งนานมากแล้วครับลองแจ้งจากเรื่องเล็กๆดูก่อนแล้วก็คนก็จะเห็นผมว่ามันช่วยเราจริงๆก็อยากเชิญชวนพี่ๆทุกคนนะคะมาร่วมกันพัฒนาเมืองของเราให้น่าอยู่ผ่าน Traffic Fondue ค่ะแค่แจ้งก็เท่ากับแก้ไขแล้วค่ะเราแค่โหลดแอปแชทแชร์ส่งรูปปัญหาก็จบแล้วครับขอบคุณTraffic Fondueมากๆค่ะ